ถ้าเพื่อนๆต้องการทำภาพฟิกเกอร์แบบนี้เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาทำแบบง่ายๆและฟรีด้วยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการสร้างภาพง่ายๆด้วย AI อีกแล้วครับสำหรับหลายวันที่ผ่านมานะครับมีเพื่อนๆได้ทำภาพฟิกเกอร์ลักษณะแบบนี้ซึ่งใน Facebook ของผมก็ได้ทำลงไปแล้วนะครับในคลิปนี้ผมก็จะเอาพร้อมเดิมที่ผมมีอยู่มาสร้างพร้อมกับเพื่อนๆและในตอนท้ายผมก็จะเอาภาพตัวนี้นะครับไปทำให้เคลื่อนไหวเพื่อนๆก็อย่าพลาดตอนท้ายด้วยนั่นเองครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับโอเคครับภาพที่ผมจะทำก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์เป็นเหมือนการ์ตูนของเราเป็นหน้าของเราเข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งพร้อมก็จะมีตามนี้เลยเนาะผมก็จะมีให้โดยทั่วไปลักษณะแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าเพื่อนๆจะไปคัดลอกพร้อมได้จากตรงไหนผมได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปจะมีทั้งหมดตรงนี้นะครับซึ่งผมก็จะบอกว่าเริ่มต้นด้วยการสร้างภาพฟิกเกอร์แอคชั่นตรงนี้นะครับแล้วก็คัดลอกลงไปเลยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนชื่อของเพื่อนๆตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีบอกว่าความสูงเท่าไหร่รูปร่างแบบไหนตรงนี้เพื่อนๆไปเปลี่ยนเป็นของตัวเองได้เลยนะครับรวมถึงการแต่งกายนะครับแบบไหนเสื้อแบบไหนกางเกงแบบไหนรองเท้าแบบไหนไปใส่ตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับส่วนรายละเอียดของบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะครับเราก็กำหนดสีได้เลยนะครับอยากได้สีอะไรอยากได้เงาอะไรแบบไหนเพื่อนๆก็เขียนเป็นภาษาไทยลงไปได้เลยเนาะจากนั้นก็ในส่วนของสีข้อความนี้ก็กำหนดได้เช่นเดียวกันครับว่าอยากจะได้สีไหนเนาะในส่วนของแบรนด์กล่องก็เอาเป็นชื่อของตัวเองได้เลยนะครับในตัวอย่างผมก็เอาชื่อ About Boy นะครับซึ่งสโลแกนตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแนะนำว่าใช้ภาษาอังกฤษจะดูง่ายมากที่สุดนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาดูในส่วนของ Accessory นะครับก็จะมีไอเทมทั้งหมด9ไอเทมซึ่งไอเทมแต่ละอันเพื่อนๆก็สามารถใส่ลงไปตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับส่วนพร้อมตรงนี้ผมต้องยกเครดิตให้กับคุณครูปานทิพย์ดอนขันไพรหรือว่าครูใหม่นั่นเองนะครับต้องขอบคุณสำหรับพร้อมตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับซึ่งวิธีการนะครับผมก็จะคัดลอกนะครับในส่วนของพร้อมตรงนี้นะครับคัดลอกมาเลยถึงไอเทมที่9ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วกดคัดลอกหรือว่า Copy นะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ไปที่ ChatGPT นะครับในส่วนนี้ผมใช้ ChatGPT แบบฟรีอยู่เพื่อนๆก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานผ่านทาง Gmail ได้เลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆไปกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เพื่อทำการเพิ่มภาพ reference นะครับกดเข้าไปแล้วก็เลือกรูปภาพนะครับจากนั้นก็เลือกภาพที่ต้องการนะครับสมมุติผมอยากได้เป็นภาพนี้แล้วกันแล้วกดเพิ่มเข้าไปครับรอสักครู่หนึ่งนะครับให้ทำการอัปโหลดขึ้นไปจากนั้นเพื่อนๆก็แตะตรงข้อความนะครับคลิกค้างเอาไว้แล้วเลือกคำว่าวางที่เพื่อนๆทำการคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับหรือว่าในตอนนี้เพื่อนๆอยากจะแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้เลยนะในตัวอย่างนี้ผมอาจจะไม่มีการแก้ไขอะไรนะครับผมก็ทำการกดลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็รอให้ ChatGPT ทำการประมวลผลแล้วก็เริ่มสร้างภาพให้กับเรานะครับสำหรับในช่วงของการสร้างภาพนะครับอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเดี๋ยวผมจะสคริปต์ไปตอนที่สร้างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับเมื่อสร้างภาพเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปก็ไปดูผลงานของเรานะครับตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะครับเพื่อนๆอยากจะทำการบันทึกก็กดคำว่าบันทึกข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้เราก็ทำการบันทึกแล้วเดี๋ยวไปดูที่คลังภาพเลยครับก็จะได้ภาพแบบนี้นะครับซึ่งภาพนี้นะครับก็จะมีขนาดอยู่1024คูณ1536มีขนาดอยู่ที่2.6 เมกะไบต์โดยประมาณนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับภาพของเพื่อนๆนะครับเมื่อเสร็จตรงนี้แล้วนะครับกลับไปที่ ChatGPT นะครับถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ผลงานที่ต้องการนะครับเพื่อนๆสามารถกดตรงนี้นะครับเพื่อทำการสร้างซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องแลกกับเวลาที่มาก็ค่อนข้างนานนะครับถ้าภาพที่สร้างขึ้นมาแล้วหน้าตายังไม่คล้ายกันกับเรามากเราก็สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนหน้าหรือว่าเอาไปสลับหน้าในเว็บได้นะครับซึ่งเว็บที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นชื่อเว็บนี้เลยนะครับ AI Fake Swap นะครับก็
เพื่อนๆกดเข้าไปที่หน้าแรกแล้วก็เลือกคำว่า Fake Swap นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะหาไม่เจอเนาะอันดับแรกให้เรามาเลือกภาพที่เราสร้างมาเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับภาพนี้นะครับแล้วก็กดดันเข้าไปแล้วเราก็ไปใส่หน้าที่เราทำตอนแรกที่มีแว่นเนาะกดเข้าไปครับเป็นภาพนี้นะครับจากนั้นก็กดดันเข้าไปแล้วก็ไปที่ Fake Swap ข้างล่างแล้วก็รอให้ทำการประมวลผลสักครู่หนึ่งครับมาดูว่าหน้าตาที่เราเอามาเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งจะดูดีขึ้นหรือเปล่าครับโอเคครับเรากดเข้าไปดูนะครับโอ้ตอนนี้หน้าก็เริ่มคล้ายขึ้นมาแล้วดูดีมากเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดที่กากบาทแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับวิธีการดาวน์โหลดในส่วนของ iOS จะเซฟไปที่แอปไฟล์นะครับส่วน Android ก็จะเซฟลงแกลเลอรี่โดยตรงเลยนะครับของ iOS เพื่อนๆสามารถกด Open in นะครับแล้วก็ไปที่คำว่า Open หรือว่าเปิดในการดาวน์โหลดนะครับก็จะเป็นภาพตัวนี้วิธีการใช้งานนะครับเพื่อนๆแตะที่ภาพก็ให้ลูดลงมานะครับแล้วกดค้างเลือกคำว่าแชร์แล้วก็กดคำว่า Save Image นะครับเท่านี้ภาพก็จะไปอยู่ที่คลังภาพของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นภาพนี้เนาะหน้าตาจะได้แบบดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับอัดแถมอีกนิดนึงนะครับในส่วนนี้ผมก็อยากจะให้ฟิกเกอร์ของเราหรือว่าการ์ตูนหรือว่าสินค้าของเราตัวนี้มันเดินออกมาทะลุได้นะครับซึ่งพร้อมผมก็จะเก็บเอาไว้ที่ Document นะครับก็ตามลิงก์แรกเลยเนาะเพื่อนๆคัดลอกพร้อมตัวนี้ไว้เลยครับคัดลอกพร้อมตัวนี้นะครับกด Copy ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนะครับแอปที่ผมจะใช้ก็จะใช้เป็น Pixword ตรงนี้นะครับกดเข้าไปถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ทำการล็อกอินนะครับก็กดที่ล็อกอินนะครับยกตัวอย่างผมล็อกอินผ่านทาง Google หรือว่า Gmail นั่นเองนะครับเลือกอีเมลของเพื่อนๆแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับจากนั้นเข้ามาสู่หน้าหลักนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งด้านบนนะครับจะมีอยู่เครดิตอยู่60เครดิตนะครับซึ่งการทำแต่ละครั้งเครดิตจะลดไม่เหมือนกันนะครับวิธีการทำเราก็จะใช้ Image to Video ด้านบนสุดนะครับจากนั้นเราก็เลือกภาพตัวล่าสุดที่เราสร้างขึ้นมานะครับก็ใช้รูปที่เราเปลี่ยนหน้าเรียบร้อยนะครับให้มันมีความเหมือนที่สุดเนาะอันนี้เสร็จแล้วเราก็กด1ครั้งแล้วก็กดค้างเลือกวางพร้อมที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับแล้วกด Allow Page หรือว่ายอมรับในการเพจนะครับตรงนี้เสร็จแล้วก็กดเสร็จเข้าไปเลยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆทำในแอปจะสามารถใช้ได้5วินาทีและเขาก็จะบอกว่าใช้ไปทั้งหมด30เครดิตนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ตัวเลือกที่มากขึ้นเพื่อนๆสามารถที่จะไปทำผ่านเว็บไซต์ซึ่งผมได้ทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ทำในแอปจะได้สะดวกขึ้นกดคำว่า create แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับวิธีการนะครับด้านบนเขาก็บอกว่าทำการ process อยู่ให้เพื่อนๆกดที่โปรไฟล์ของเรานะครับเขาก็จะทำการประมวลผลตรงนี้อยู่เนาะ 95% เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับเมื่อเสร็จแล้วด้านบนก็จะบอกว่า your video is ready นะครับกดเข้าไปแล้วก็ดูนะครับเห็นไหมครับเดินออกจากกล่องผลิตภัณฑ์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวอ้วนๆตุยนุยเหมือนผมนะครับซึ่งวิดีโอด้านบนเขาก็จะบอกว่าวิดีโอ generate share กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับซึ่งการดาวน์โหลดแบบฟรีนะครับจะมีลายน้ำกดว่า with watermark นะครับตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยไปอยู่ที่คลังภาพของเพื่อนๆนะครับซึ่งตัวนี้เราจะสามารถโพสต์ลงไปอยู่โซเชียลที่อยู่ใน Pixword ได้เลยแต่ในคลิปนี้ผมไม่ได้โพสต์ผมกด cancel ไปเลยนะครับไปดูที่คลังภาพของเราได้เลยเนาะเป็นวิดีโอตัวนี้นะครับตามที่บอกเลยนะครับด้านบนนะครับจะมีโลโก้ของ Pixword อยู่เพราะว่าเราใช้แบบฟรีนั่นเองครับหลังจากนี้เพื่อนๆก็เอาไปตัดต่อใส่เสียงเพลงเอาไปลงในYouTube Short TikTok Facebook Reel หรือว่าใน Story แล้วแต่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำฟิกเกอร์หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นหน้าของเราลักษณะแบบนี้โดยเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกไอเทมหรือว่าเปลี่ยนในส่วนของพร้อมคำสั่งตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ
หลังจากนี้เพื่อนๆก็จะเอาไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้ก็ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อรวมถึงเทคนิคการสร้างภาพด้วย AI ง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สอนตัดต่อทุกวัน ไม่ว่าจะคลิปไหน